ที่บริเวณถ้ำหลวงเชียงรายก่อนเนื่องจากว่าผู้เชี่ยวชาญจากหลายหน่วยงานครับยังคงมีความพยายามเร่งระบายน้ำออกจากถ้ำหลวงนะครับคุณภัทรพร ตั้นงามครับรายงานสดจากถนนทางเข้าถ้ำหลวงที่จังหวัดเชียงรายครับคุณภัทรพรครับคุณธีรเดชคุณมณีนาถคะสำหรับการระบายน้ำออกมาจากถ้ำนะคะหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือการปิดกั้นน้ำเหนือที่อยู่บนเหนือถ้ำค่ะไม่ให้มีน้ำเหนือหรือว่าน้ำซึมใต้ดินลงไปในถ้ำได้มากขึ้นค่ะวันนี้ทางเจ้าหน้าที่จากหลากหลายฝ่ายนะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปสำรวจแล้วก็ช่วยการปิดกั้นน้ำที่จะซึมลงไปในใต้ถ้ำตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะกำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ 37 ร่วมกับชาวบ้านและจิตอาสาช่วยกันลำเลียงท่อ PVC ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 4 นิ้วเข้าไปติดตั้งบริเวณเส้นทางน้ำหลากจากห้วยน้ำดันซึ่งอยู่ทางทิศเหนือของถ้ำหลวงและเป็นทิศตะวันตกของดอยผาหมีเพื่อเบี่ยงทิศทางน้ำหรือปิดรอยน้ำซึมไม่ให้เข้าไปด้านในถ้ำที่มีผลต่อระดับน้ำในถ้ำหลวงขณะนี้การดำเนินการครั้งนี้นำโดยผู้เชี่ยวชาญทางน้ำใต้ดินจากอเมริกาพร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านธรณีวิทยาและทีมสื่อสารดาวเทียมสารสนเทศทางภูมิศาสตร์หรือ Geographical Information System มาร่วมในการวางแผนงานและปฏิบัติด้วยโดยจะดำเนินการทั้งหมด 17 จุดตั้งแต่ 2 วันก่อนซึ่งขณะนี้ทำไปได้แล้วกว่า80%และถือว่าสามารถปิดกั้นหรือเบี่ยงทิศทางน้ำเหนือได้ในระดับที่น่าพอใจโดยทีมงานทั้งหมดได้ลงพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดวันนี้แล้วนะคะบนมีลักษณะยังไงมาจากข้างล่างเย็นหรืออุ่นหรือขุ่นหรือว่าใสนะครับคราวนี้เราก็จะรู้ละว่าเอ๊ะมุมไหนมันจะเกี่ยวถูกต้องไหมครับเราก็ไปโฟกัสตอนจุดนั้นก็อย่างเช่นจุดเนี้ยเรามาโฟกัสว่ามันอาจจะมีผลที่ไหลเข้าทางมังซีรีด้วยแล้วก็ทางด้านทิศเหนือปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมครับเสี่ยงเลยจริงๆก็คือลักษณะการที่กำลังพลเราต้องลำเลียงอุปกรณ์อย่างเช่นกระสอบทรายพั่วหรือว่าท่อนะครับเพราะว่าวันแรกวันที่1วันที่2วันที่3เนี่ยนะครับกำลังพลเราเนี่ยต้องแบกทุกอย่างเนี่ยนะครับขึ้นน้ำตกไปเลยครับเราต้องปีนเถาวัลย์ปีนอะไรมันความเสี่ยงก็อยู่ที่ความปลอดภัยนะครับแต่ว่าทีมเราก็ดูแลกันเต็มที่นะครับคือพยายามทำให้มันปลอดภัยที่สุดนะครับส่วนอีกหนึ่งจุดนะคะที่ทีมข่าวไปสำรวจในการระบายน้ำออกมาจากถ้ำวันนี้คือการระบายน้ำออกมาจากถ้ำหลวงโดยมีกลุ่มเอกชนที่ใช้ชื่อว่าท่อสูบน้ำซิ่งถ้ำหลวงได้นำเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่หัวพญานาคจำนวน4ตัวมาช่วยระบายน้ำออกจากถ้ำตั้งแต่วันที่30มิถุนายนที่ผ่านมาโดย3เครื่องหลักจะถูกนำไปติดตั้งไว้ที่บริเวณด้านในถ้ำหลวงปลายถ้ำนะคะใกล้กับปลายน้ำค่ะห่างจากเกาะนมสาวที่เด็กๆติดอยู่นั้นประมาณไม่ถึง800เมตรแต่ว่าบริเวณนั้นแม้อยู่ใกล้กับเด็กอยู่นะคะแต่ว่าเนื่องจากเป็นทางน้ำไหลและเป็นทางตันไม่สามารถนำคนออกมาได้ขณะที่หนึ่งในทีมงานท่อสูบน้ำซิ่งถ้ำหลวงให้ข้อมูลว่าเมื่อประมาณ1ชั่วโมงที่ผ่านมาทางทหารแจ้งว่าให้ทางกลุ่มหยุดภารกิจสูบน้ำในอีก3วันข้างหน้าเพราะคาดว่าจะนำเด็กๆทั้งหมดออกมาได้แล้วเขาขอให้อยู่อีก3วันเพื่อจะทำงานให้จบภารกิจเพราะอย่างทางเขาก็แจ้งมาว่าอีก3วันเนี่ยจะนำเด็กออกให้ได้ใครเป็นคนแจ้งข้อมูลนี้คะทางฝ่ายข้างบนครับเขาแจ้งข้อมูลมาว่าเสครับผมที่คุมหน้างานอยู่ข้างบนก็ขอร้องให้อีก3วันให้รอการทำงานให้เสร็จสิ้นเพราะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกลัวการมวลน้ำที่มันจะขึ้นมันจะออกมาอีกไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนหรือว่าน้ำจากทางรอบด้านเนี่ยมันจะมาเร็วมันจะมาเยอะขึ้นกลัวแก้ปัญหาตรงนั้นไม่จบก็ทางผมก็อยู่ให้ไม่เป็นไรครับผมแต่เมื่อกี้สักครู่เนี่ยที่มีข้อมูลทางเสโทรมาเสบอกว่าอะไรหรือมีการให้ข้อมูลยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะก็คืออย่างท่านนายกทอมเนี่ยเขาขึ้นไปคุยกับเสแล้วเขาบอกว่ากลัวทางกรมชลเนี่ยจะผ่านน้ำออกไม่ทันแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะล้นขึ้นไปข้างบนนะครับมันจะเกิดปัญหามันจะตีขึ้นไปข้างบนมันจะเกิดปัญหาใช่ครับมันจะเกิดปัญหาในเรื่องการนำเด็กออกแล้วก็ทางทีมงานที่จะนำเด็กออกเนี่ยมันจะลำบากขึ้นก็เลยเขาให้จัดการดูดน้ำให้อีกสัก3วันหัวหน้าชุดทีมงานท่อสูบน้ำซิ่งถ้ำหลวงยืนยันว่าแม้ทางเจ้าหน้าที่จะสั่งยกเลิกภารกิจในอีก3วันข้างหน้าแต่เครื่องสูบน้ำพญานาคจะยังสแตนบายไปก่อนจนกว่าจะแน่ใจว่าเด็กๆถูกช่วยออกมาอย่างปลอดภัยแต่ขณะนี้จะมีเครื่องสูบน้ำของกรมชลประทานที่มีขนาดเล็กกว่าจำนวน4ตัวเข้าไประบายน้ำแทนเพื่อให้เครื่องสูบน้ำพญานาคได้หยุดพัก
นาค3ตัวอยู่นั้นเป็นจุดปลายถ้ำ ปลาย ใช่ไหม ถ้ำครับ ซึ่งอยู่ห่างกับจุดเด็กเยอะไหมคะอันนี้หรือยังไม่แน่ใจ ห่างจากจุดของน้องๆเยอะไหมห่างไม่เยอะแต่ ประมาณกี่ ไม่ กิโลคะ ไม่ หรือว่า ผมไม่แน่ใจว่ากี่กิโลนะครับแต่ใกล้กว่าทางปากถ้ำแต่ทางที่เขาออกมาเนี่ยไม่มีทาง ไม่มีทางออก ใช่ครับมันไม่สามารถที่จะดำน้ำอะไรได้เพราะมันอาจจะเป็นด้วยน้ำที่ไหลมาเป็นซอกหินอะไรพวกนี้มากกว่าไม่ใช่ถ้ำที่แบบเดินลอดได้ เหมือนน้ำมันน้อยเกินที่เราจะดึงแล้วเลยต้องเอาเครื่องชลประทานเข้าไปช่วยด้วยไหมคะหรือว่ายังไงคะ ไม่ใช่ครับคือที่ชลประทานเข้าไปเพื่อที่จะได้ช่วยพักเครื่องของเราครับชลประทานเขาก็เป็นห่วงเรื่องของศักยภาพเครื่องเราว่าสมมุติไปนานๆแล้วเดี๋ยวมีการสึกหรอพังขึ้นมา ถ้ามีเหตุฉุกเฉินเนี่ยมันจะไม่สามารถทำงานได้เขาก็เลยจะเอาเครื่องของชลประทานเนี่ยเข้ามาเสริม เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระเครื่องของเรา เรียกได้ว่าการระบายน้ำออกในขณะนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นความน่าสนใจอย่างมากค่ะ บรรยากาศล่าสุดนะคะที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนในช่วงประมาณเที่ยงวันนี้นะคะ ยังถือได้ว่ามีเมฆฝนตั้งเขาอยู่บนยอดถ้ำหลวงนะคะ นั่นแปลว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่และเป็นความกังวลใจของทางเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็คือ การพยากรณ์ว่าปริมาณฝนนั้นจะตกหนักอยู่ที่บริเวณนี้ตั้งแต่ช่วงบ่ายๆวันนี้เป็นต้นไปและอาจจะต่อเนื่องไปอีก 2-3 วันค่ะ นี่ถือได้ว่าต้องเป็นการทำงานแข่งกับเวลาในทุกๆวินาทีนะคะสำหรับการระบายน้ำออกมาจากในถ้ำหลวงเพื่อให้เด็กๆนั้นได้สามารถเดินออกมาจากหน้าถ้ำได้อย่างปลอดภัย อันนี้เป็นแผนแรกกับทางเจ้าหน้าที่ที่เขาประเมินไว้นะคะ แต่ว่าขณะเดียวกันยังมีความเห็นจากอีกหลายๆ ภาคส่วนค่ะที่บอกว่าถ้าไม่มีการระบายน้ำออกมาเนี่ยจะสามารถใช้วิธีอื่นได้ไหมอย่างเช่น การสกัดหินเข้าไปเพื่อเปิดทางโพรงของถ้ำเนี่ยให้อยู่ใกล้กับตรงจุดที่เด็กอยู่ได้มากที่สุด อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งหรือไม่นะคะในการช่วยออกมาได้ อันนี้อาจจะต้องติดตามดูบรรยากาศกันต่อไปนะคะ คุณธีรเดชคุณมณีนาถคะซึ่งสถานการณ์จากนี้ต่อไปนะคะ แน่นอนว่าอย่างน้อยก็มีความเคลื่อนไหวหลักๆ แล้วค่ะที่เกิดขึ้น ตอนนี้ก็ถือได้ว่าสิ่งที่จับตาต่อไปนี่แหละค่ะในช่วง3วันที่ทางกลุ่มท่อสูบน้ำเลสซิ่งนั้นบอกว่าจะสามารถนำเด็กออกมาได้ตามที่มีการกล่าวอ้างคำพูดของเสท่านหนึ่งที่ได้โทรศัพท์มาหา ให้ทีมท่อสูบน้ำยักษ์พญานาคได้ยุติปฏิบัติการในอีก3วันนี้ อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แต่ว่าก็ต้องดูปัจจัยอื่นๆเข้ามาตรวจสอบร่วมด้วยกันค่ะ ขอบคุณมากนะครับคุณพัทรพรครับเลข